ครับผมต่อแล้วครับผมพอดีคุยกับที่นี่ไว้ว่าจะมาซื้ออะไรตัวเนี้ยครับกันสะบัดอ๋อเขาบอกให้เขาขอตำแหน่งไปเขาบอกมาตรงนี้เลยครับผมเดี๋ยวขอบัตรประชาชนหน่อยครับครับผมแล้วก็วัดครับดีครับต้องตรวจอะไรไหมพี่ ไม่มีครับไม่มีครับ โอเคครับขอบคุณครับผมครับ